นิสิตทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยว่าผมชื่อนายกิติพงษ์ วงศ์โสพลนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานตรวจท่าปฏิบัติการนะครับก็หน้าที่ของผมนี่มันก็จะเกี่ยวกับการตรวจท่าแล้วก็เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในสิ่งลุ่มล้ำน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ในส่วนของราชการนะครับส่วนที่เคยอยู่ประสบการณ์อยู่เรือนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยผมถือตัวนายเรือครับนายเรือประมาณ3,000นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผมนั่งเงียบๆกันเนี้ยในใครพอมีแนวทางหรือว่าแนวที่จะไปฝึกที่บริษัทไหนบ้างนะครับเข้าใจคำถามไหมใครอยากไปเรือน้ำมันบ้างยกมือขึ้นน้ำมันเยอะเรือเจลล์คาร์โก้ครับอีเชียสโพลีเซนโอ้โหนี่สายดุนะครับแล้วก็เรือตู้คอนเทนเนอร์ครับไปสายตู้คอนเทนเนอร์ไม่มีเลยเรือตู้ก็สบายดีนะครับเรือตู้เนี่ยทั้งหมดนี่หลักสูตรของน้องๆนี่เรียนที่มหาลัยกี่ปีครับ4 ปีแล้วเคยไปฝึกภาคที่ไหนบ้างไหมสาครวิสัยสาครวิสัยน้องฝึกที่ไหนครับสาครวิสัยเหมือนกันหมดเลยมีอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมแล้วเรือสินค้าเนี่ยเรือประเภทสินค้าโดยตรงอย่างเงี้ยใครเคยไปช็อตแฮนด์หรือว่าเคยไปทำงานหาประสบการณ์มั้งมีใครเคยไปทำบ้างไหมไม่มีเลยแล้วความฝันอันสูงสุดของพวกเธอนี่จะขึ้นไปทำงานที่เรือเนี่ยเพราะอะไรอยากจะสอบถามเป็นข้อมูลครับน้องทำไมใกล้ๆแล้วข้างหลังไม่ได้ยินเลยครับได้ยินไหมครับข้างหลังได้ยินนะทำไมถึงอยากไปทำงานเป็นเรือครับอยากได้เงินเดือนอยากได้เงินเดือนสูงๆแล้วน้องนะครับเหมือนกันอย่าคิดมากเลยทำไมถึงอยากทำงานเรือเรียนมาสายนี้แล้วครับต้องลงเรียนหน่อยครับใครไปหลอกมาเอาครั้งแรกเลยที่คิดมาเรียนฝ่ายเดินเรือหรือฝ่ายช่างกลเนี่ยอยากทำงานที่เรือเนี่ยอยากจะทราบว่ามีแนวจูงใจอะไรมีแรงจูงใจอะไรบ้างน้องมีแรงจูงใจอะไรบ้างเพราะอะไรถึงคิดมาเรียนฝ่ายพี่ชายทำพี่ชายทำอยู่พี่ชายทำบริษัทเรือหรือลงเรืออยู่ลงเรือห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องลุกขึ้นหน่อยครับสักคนนึงครับมีใครห้องเครื่องฝ่ายช่างกลฝ่ายช่างกลยกมือครับฝ่ายช่างกลยกมือทำไมถึงอยากทำงานเรือครับเนี่ยเพราะอะไรจุดประสงค์เงินเดือนอย่างเดียวเลยจุดประสงค์หลักก็ส่วนใหญ่ก็อยากจะได้เงินเยอะๆนะครับต่อไปเดี๋ยวเราประสบการณ์ของผมก่อนนะผมก็เคยเป็นในเรือนะครับปฏิบัติงานบนเรือก็ประมาณ10 ปีนะครับในเรือแทงเกอร์แล้วก็เรือเคมีคอลนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสทำอยู่บนเรือ FPSO ครับ Production Storage Tanker นะครับมันจะเป็นเรือที่Storage Tanker ก็คือมี Production Platform อยู่ข้างบนผลิตแก๊สน้ำมันแล้วก็เก็บเป็นแทงก์ไว้นะอยู่แท่นอาทิตย์ QP นะครับอาทิตย์
QP ชื่อเรืออรุโนไทยของบริษัท EMAX สิงคโปร์นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าหมดสัญญาหลังจากนั้นก็มาอยู่ที่ลิกแจ็คอัพลิกแพลตฟอร์มนะครับ Coastal Energy อยู่แถวสงขลาเนี่ยประมาณ 2 ปี ต่อไปหลังจากที่ทำงานบนลิกก็เบื่อละก็มาทำงานเป็นออนชอร์มากก็คือเป็นมารีนซูปิลิเทนเดนนะครับของบริษัทนัทลินแล้วก็ของบริษัทบิ๊กซีเป็นเรือไทเกอร์เหมือนกันนะครับก็ประสบการณ์ก็ 3 ปี ส่วน ล่าสุดก็เป็น Harbor Master ก็เป็นเจ้าพนักงานตรวจท่า 2 ปีละปีนี้ปีที่ 2 กว่าๆนะครับมีใครสอบถามประวัติผมไหมครับ มีคดีอะไรติดตัวไหม ส่วนใหญ่จะยกฟ้องครับพี่ จบการศึกษาจากศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีนะครับรุ่น 22 นะครับก็จบมาแล้วก็หลายปีครับ ก็ดูลักษณะสีผมได้นะครับเมื่อก่อนรูปนี้ก็ประมาณสัก5 ปีที่แล้วนะครับยังหน้าใสอยู่เลยครับตอนนี้ก็งอกหมดละต่อไป ถามแทนน้องครับ ครับผม FPSO นี่คืออะไร น้องรู้จักไหม อธิบาย อธิบายนะ ก็คืออะไรบอกไปแล้วบอกให้ PSO ที่เขาเดือนดีกว่าเรือ เรือที่มีการทำโปรดักต์แอดอะไรโปรดักต์อยู่บนเรือ อะไรนะนี่ครับ เป็นเรือที่มีการทำงานทำพวกแก๊สพวกโปรดักต์อะไรอยู่บนเรือครับมีผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาบนเรือครับ ผลิตภัณฑ์พวกอะไรแก๊ส แก๊สพวกแก๊ส น้ำมันแยกน้ำแล้วก็เก็บน้ำมันอยู่ลงแทง คือทำทุกอย่างอยู่บนเรือครับ บอกมือให้เพื่อนนะครับก็สำหรับน้องๆที่จะไปฝึกเรือกับเรือค้าหรือเรือต่างประเทศนะครับคาร์โก้ชิปนะครับเอกสารที่จะต้องเตรียมแล้วก็สำคัญมากสำหรับพวกน้องๆก็จะมี1หนังสือคนประจำเรือเนี่ยใครไปทำมาบ้างแล้วครับมีใครไปทำหรือยัง มีแล้ว มีแล้วหนังสือเดินทางพาสปอร์ตมีหรือยังครับมีแล้วก็ประกาศนียบัตรสุขภาพครับ medical certificate ไปตรวจมาหรือยังไม่มีโรคติดต่อนะประกาศนียบัตรฝึกอบรมต่างๆที่หลักสูตรอะไรเนี่ยมีอบรมกันหมดหรือยังครับที่สำคัญนะครับแล้วก็มีประกาศนียบัตรรับรองผู้ทำการในเรือเฉพาะประเภทใครอยากจะไปฝึกเรือประเภทออยล์แทงเกอร์อะไรเนี่ยพวกนี้ต้องอบรมมีหมดหรือยังครับ มีแล้วครับ แทงเกอร์เยอะแยะเลยฝั่งนู้นนะมีหมดแล้วนะ มีแล้วครับ ก็เทรนนิ่งเรคคอร์ดบุ๊กไปจับหามาหรือยัง ยัง ยังไม่มีใช่ไหมซื้อที่กรมเจ้าท่านะครับติดต่อได้ แล้วก็เอกสารส่วนตัวที่สำคัญนะครับ มีอะไรบ้าง จะมีไม่ต้องเอาสำเนาทะเบียนบ้านไปนะเอกสารอื่นๆเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง มันก็จะมีพวกอันนี้ไม่แน่ใจไม่ขอแทนสมุดเหลืองใช่ละสมุดเหลืองเขาใช้อยู่นะ แล้วก็ตาม requirement ของแต่ละประเทศ ตาม requirement ของแต่ละประเทศที่เขาใช้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงก่อนที่จะลงเรือเนี่ยฝ่ายครูวิ่งเขาจะจัดการให้ แล้วก็เขาจะขอเอกสารเพิ่มในกรณีที่น้องจะต้องไปต่างประเทศหรือว่าจะบินไปทางสิบระหว่างประเทศอย่างเงี้ยทางครูวิ่งเนี่ยเขาดูแลเรื่องนี้นะครับ ต่อไปครับ
โอเค ถ้าได้ลงเรือไปฝึกเรือคาร์โกชิปนะครับ สิ่งแรกเลยที่จะต้องปฏิบัติ จะต้องรู้จักเรือของตัวเองที่เป็นที่ลงไปฝึกเนี่ยเป็นเรือประเภทอะไรเหมือนกับชิปปาติคูล่ารู้จักไหมอะไรคือชิปปาติคูล่าเราต้องรู้ข้อมูลของเรือโนยูชิปของคุณเนี่ยกว้างยาวเท่าไหร่ประเภทอะไรรับสินค้าประเภทไหนมีทั้งคอนสตรักชั่นของเรือทั้งหมดเลยคุณต้องรู้นะครับนี่แหละสำหรับน้องๆที่จบไปเนี่ยจบใหม่แล้วก็จะต้องขึ้นมาทำประกาศนียบัตรจะต้องเป็นนายประจำเรือถูกไหมเป็นนายประจำเรืออันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติตัวและการฝึกหรือการเรียนรู้ภายในเรือเนี่ยมันจะต้องเตรียมอะไรบ้างจะต้องทำยังไงบ้างนะครับก็ผมก็จะแบ่งเป็น3พาร์ทก็คือ navigation cargo และ safety 3 อย่างเนี่ยคุณจะต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ของจริงนะแล้วในสโคปต่อไปนี้ผมก็จะช็อตโน้ตให้ว่าคุณจะต้องไปทำอะไรบ้างเอกสารที่จะต้องใช้ในการประกอบ training record มีอะไรบ้างนะครับผมก็ลืมบอกไปว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายสอบความรู้คนประจำเรือนะครับฝ่ายปราบเรือนะครับอันนี้ผมบอกข้อสอบไปเลยคุณจะต้องไปหามานะครับบอกข้อสอบตอนนี้เลยเริ่มตั้งแต่ข้อ1ฟังก์ชัน1 navigation ส่วนของ navigation นะครับลงเรือฝึกปุ๊บมีโอกาสขึ้นบนสะพานต้องไปดูอะไรข้อ1 is what keeping duty and responsible for navigation procedure ทราบไหมคืออะไรทราบไหมเรียนมายังเรียนมายังเกี่ยวกับอะไรเป็นหน้าที่ของยามขนาดเรือครับ เป็นหน้าที่ใช่ไหมความรับผิดชอบของแต่บริษัทนั้นวิธีการปฏิบัติเนี่ยนะครับเอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือพวก procedure ต่างๆที่เขาใช้ในการปฏิบัติงานเป็นคู่มืออย่างหนึ่งในของระบบ ISM ของเขาเนี่ยมันจะต้องไปถ่ายเอกสารมาหรือไม่ก็ไปสแกนมาเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับส่วนต่อไปนะครับข้อที่2นะครับ procedure for voyage planning and execution นะครับคืออะไรครับรู้จักไหม Passet Plan Passet Plan คืออะไร Passet Plan การวางแผนเดินเรือ การวางแผนการเดินเรือเขาทำกันจริงๆทำยังไงก็ขีดเข็ม ไม่ใช่มันต้องมีอะไรเยอะไปกว่านั้นเอกสารตัวนี้สำคัญนะแต่ละคนที่ลงไปฝึกเนี่ยไปฝึกเรือเนี่ยต้องเอาเอกสารตัวนี้มาเป็นแบบฟอร์มของบริษัทที่ลงไปฝึกเพราะว่าในรายละเอียดนั้นมันจะเขียนว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเข้าใจไหมเอกสารแล้วก็วิธีการทำเนี่ยคุณจะต้องศึกษาให้ดีเรื่องนี้ผมถามเยอะนะเรื่องนี้นะแล้วก็การแก้แผนที่มันก็จะมีทั้งแผนที่ที่เป็นชาร์ตแล้วก็แผนที่อิเล็กทรอนิกส์แผนที่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็จะเรือบางลำเนี่ยก็ยังไม่บังคับใช้เรือบางลำก็บังคับใช้ส่วนแผนที่อิเล็กทรอนิกส์มันเป็นเรื่องใหม่คุณเคยสัมผัสมันหรือยังที่จะลงเรือไปเนี่ยแผนที่อิเล็กทรอนิกส์มีกี่ประเภทมีกี่ระบบExit ยังไม่ได้อบรมใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปสัมผัสของพวกนี้นะเรือบางลำมันก็ติดแล้วเรือบางลำก็ยังไม่ติดนะไปศึกษาระบบตัวนี้ให้ดีวิธีการทำวิธีการแก้แผนที่วิธีการอินเสิร์ตอะไรต่างๆเนี่ยฟังก์ชันของมันต่างๆเนี่ยแล้วก็อย่าลืมว่าศึกษาระบบให้ดีว่ามีระบบอะไรบ้างที่จะเข้ามาเชื่อมต่อกับระบบ Exit เนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างเข้าใจไหมครับมีใครสงสัยเรื่องการแก้แผนที่ไหมมันมีนะผ่านนะโอเค
ไป อุปกรณ์การเดินเรือทั้งหมดที่มีอยู่บนสะพานเนี่ยคุณจะต้องทำความรู้จัก หรือทำการใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ใช้ให้เป็นอุปกรณ์เดินเรือที่อยู่บนสะพานเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างหรอกนะครับ ว่าของแต่ละตัวเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้างระบบและรวมถึงข้อบังคับที่ระบุไว้ในโซลาร์ด้วยนะครับ ต่อไป Ship Position Reporting Procedure นะครับ การรายงานที่เรือ การหาที่เรือชายฝั่ง การหาที่เรือด้วยเรดาร์ การหาที่เรือโดยใช้แผนที่อิเล็กทรอนิกส์ GPS ที่เป็นเครื่องช่วยในการหาที่เรือเนี่ยนะครับคุณจะต้องรู้ระบบทั้งหมด และเก็บข้อมูลให้หมด มีวิธีการทำยังไงบ้าง เอกสารบนเรือเนี่ยพยายามเก็บนะครับ แล้วก็พยายามถ่ายรูปเวลาการนำเรือเข้าล่องน้ำหรือเข้าพอร์ตที่เราจะไปถึงเนี่ยถ่ายรูปมาแล้ววิธีการทำก็ทำกันยังไงนะครับ เด็กล็อกบุ๊กคืออะไรปากเรือเด็กล็อกบุ๊กเนาะเด็กล็อกบุ๊กคืออะไร ใช้ปุ่มครับ ถูกต้องปุ่มเรือ ลงเป็นหรือยังเขาสอนลงหรือยังลงให้มันถูกต้องยังไงข้อมูลเอาข้อมูลอะไรบ้าง ก็มีเข็มเรืออันนี้ ยังไม่เห็นภาพต้องเห็นของจริง แล้วก็ลงให้ถูกเลยนะ ที่การลงสภาพอากาศรายละเอียดของมันลงอะไรบ้างนะครับฝากไปด้วยเด็กล็อกบุ๊กโปรซีเดอร์เกี่ยวกับการนำเรือออกก่อนออกจากท่าหรือก่อนถึงเมืองท่านะครับ ว่าเราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง เราต้องเตรียมการ